สวัสดีทุกคนค่ะสำหรับใครที่ชอบใช้แอป GoodNote บน iPad วันนี้เรามาเช็คกันหน่อยค่ะว่าคุณรู้ฟังก์ชันน่ารักเหล่านี้หรือยังสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Peanut Butter นะคะวันนี้เราจะขอมารีเช็คสายจดโน้ตบน iPad กันสักหน่อยว่าแอป GoodNote ที่เราชอบใช้จดกันเนี่ยเราได้ใช้ทุกฟังก์ชันของเขาหรือยังวันนี้เราก็เลยมีฟังก์ชันเหมือนจะลับมาแชร์ให้กับทุกคนเพียบเลยค่ะต้องบอกก่อนว่าแอป GoodNote นะคะทุกคนเป็นแอปจดโน้ตบน iPad ที่ได้รับความนิยมแบบมากๆไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการจดที่น่ารักแล้วก็เครื่องมือที่หลากหลายนะคะทำให้แอป GoodNote เนี่ยเป็นแอปที่ได้รับความนิยมของผู้ใช้งาน iPad แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้แอปนี้มาก่อนและอยากรู้พื้นฐานนะเคยทำมือใหม่หัดใช้แอปไว้ให้นะคะสามารถไปดูคลิปนั้นได้เลยแล้วก็ต้องขอเล่าก่อนนิดนึงเพราะว่าเป็นคำถามที่ได้รับมาทุกช่องทางแอป GoodNote เนี่ยเป็นแอปที่เราจะต้องเสียเงินซื้อก่อนถึงจะสามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้นะคะในราคา299 บาทซึ่งการจ่ายเงินตรงเนี้ยมันเป็นการจ่ายแค่ครั้งเดียวเป็นแบบไลฟ์ไทม์แล้วเราสามารถใช้ได้แบบยาวตลอดชีวิตเลยนะคะแต่ว่าจากอัปเดตล่าสุดตอนนี้ที่นาเช็คมาก็คือ GoodNote เขามีการปรับเปลี่ยนวิธีการดาวน์โหลดใหม่เขาให้ผู้ใช้งานใหม่อะค่ะสามารถไปลองดาวน์โหลดใช้งานได้ฟรีเลยแล้วถ้าเกิดเรารู้สึกชอบในฟังก์ชันข้างในรู้สึกว่าเราแบบโอเคมากเลยเราค่อยตัดสินใจซื้อเป็นแบบแอปเต็มนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ใช่การ subscription ที่ต้องจ่ายทุกเดือนนะคะทุกคนจ่ายครั้งเดียวและใช้ได้ยาวเลยแต่เขาเปิดให้เราลองโหลดก่อนว่าแบบเราชอบหรือเปล่าส่วนใครที่เคยซื้อแอปมาใช้แล้วอย่างนัดเนี่ยก็จะไม่มีผลอะไรเลยนะคะเราใช้ทุกอย่างได้ปกติเลยซึ่งจริงๆเรารู้สึกว่าการที่ GoodNote ปล่อยให้ดาวน์โหลดได้ฟรีก่อนแบบนี้มันดีมากเลยนะเพราะว่าอย่างเราจะได้ลองโหลดมาใช้ว่าเราชอบแอปนี้มากน้อยแค่ไหนเขียนและเข้ามือไหมอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเราค่อยตัดสินใจซื้ออีกทีนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่อยากลองโหลด GoodNote มาใช้นะคะสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยเดี๋ยวนะจะแนบลิงก์ไว้ที่ description box ด้านล่างเลยนะคะไปโหลดกันได้เลยแล้วเราก็มาเริ่มกันที่ฟังก์ชันอันแรกเลยค่ะอย่างแรกเลยค่ะตัว Elements Tool คือนอกจากที่เขาจะมีสติกเกอร์น่ารักให้เราใช้ได้ฟรีในแอปได้แล้วนะคะเรายังสามารถที่จะเซฟ Element ของตัวเองเนี่ยลงไปในกล่อง Element ได้ด้วยเพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บของที่เราชอบตรงเนี้ยเอาไปใช้ในครั้งต่อไปได้สะดวกนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดจะเป็นรูปที่เราวาดหรือว่าเป็นกล่องข้อความที่เราใช้บ่อยๆหรือว่าเคยทำไปแล้วเนี่ยเราก็เซฟเก็บไว้ได้เลยหลังจากนั้นเราก็สามารถเอาเขากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งได้แล้วเขาจะเซฟเป็นฟอร์แมตค่ะซึ่งจะทำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขสีอะไรอย่างเงี้ยคือได้หมดเลยหรือว่าจะลบลายเส้นที่เราเคยเขียนลงไปแล้วก็ได้เหมือนกันหรือแม้แต่กล่องข้อความใช่ไหมเราจะเปลี่ยนสีพื้นหลังหรือว่าจะเปลี่ยนตัว text ที่เขียนไว้บนหัวอย่างนี้ก็ได้ค่ะสะดวกมากๆเลยต่อไปเป็นเรื่องของตัวอักษรค่ะทุกคนรู้ไหมว่า text ในแอป GoodNote เนี่ยมีลูกเล่นเยอะมากอย่างเช่นถ้าเกิดเวลาเราจะเปลี่ยนสีเนี่ยเรามักจะหาสีที่ชอบไม่เจอนะคะเพราะว่าแผงสีที่เราเซฟไว้ในปากกาเขาไม่ได้มาด้วยเราต้องมานั่งจิ้มสีเองแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสีได้ง่ายกว่านั้นก็คือใช้ Lasso Tool นะคะวงไปที่เขาเลยแล้วก็กดที่คำว่า color มันก็จะมีแผงสีจากปากกาที่เราเซฟไว้ค่ะมาพร้อมให้เราเปลี่ยนแบบง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วทุกคนเคยลองกดใช้ตรงนี้ไหมคะว่าตัวอักษรของเราสามารถใส่พื้นหลังได้ด้วยนะเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นพื้นหลังสีฟ้าสีเข้มคือเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะแล้วถ้าเกิดกด Advanced ด้านล่างก็คือจะยิ่งแฟนตาซีมากเพราะว่าเราสามารถแบบเลือกสีที่ต้องการได้เราสามารถทำให้ขอบมนแค่ไหนก็ได้หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเพิ่มเป็น Shadow ข้างหลังก็ได้แบบให้มีมิติมากขึ้นนะคะแล้วก็แน่นอนว่าสามารถเพิ่มกรอบข้อความได้ด้วยจ้าหรือว่าใครจะขยายให้กล่องข้อความใหญ่กว่าตัวอักษรก็ได้นะคะแล้วถ้าเกิดเรารู้สึกว่าที่เราเซตมาเนี่ยเราชอบมากเราจะเซฟเป็นแบบ default ก็ได้นะก็คือเราเอามาใช้ครั้งต่อไปได้เลยค่ะโดยที่เราไม่ต้องมานั่งเซตใหม่ทั้งหมดเนาะก็ถือว่าเหมือนเป็น favorite font ที่เราเซตไว้นั่นเองต่อไปเป็นเรื่องของการเปลี่ยนกระดาษค่ะอย่างบางครั้งเนี่ยเราชอบที่จะเขียนอะไรเป๊ะๆแล้วเราก็จะใช้กระดาษกริดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแบบได้ตีเส้นได้ทำตารางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านาดาชอบไปเปลี่ยนตัวเทมเพลตทีหลังเพราะว่ามันจะทำให้เรามีความสบายตามากขึ้นเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะทุกคนเขียน A4 เขียนแบบ black paper มาก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นกระดาษอย่างอื่นทีหลังก็ทำได้เนาะต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับปากกาค่ะเวลาที่เราจะไปเขียนอะไรแบบเป๊ะๆเนี่ยเราก็ต้องไปกด Shape Tool ด้านบนใช่ไหมคะเราถึงจะสามารถวาดทรงเลขาคณิตแบบเป๊ะๆได้แต่ว่าจริงๆตรงปากกาเรามันจะมีตัว Draw and Hold อยู่ค่ะคือเราแค่ค้างปากกาไว้แค่เนี้ยมันก็จะทำเป็นเลขาคณิตแบบเป๊ะๆให้เราเลยนะคะไม่ว่ารูปทรงไหนก็ตามแล้วก็เพื่อเพิ่มความน่ารักเขาจะมีตัว Fill Color ให้ด้วยเราสามารถขีดของโฮไว้นะคะค้างไว้แล้วเขาก็จะถมสีอ่อนๆไว้ในกรอบข้อความให้หรือว่าเราจะลบออกก็ได้ถ้าเราไม่ชอบเนาะ ต่
ต่อไปคือเรื่องยางลบค่ะตอนนี้ยางลบมีให้ลบได้ทั้งหมด3แบบนะคะทุกคนแบบแรกเลยคือน้องจะค่อยๆละเมียดละไมลบทีละนิดเหมาะกับคนที่แบบวาดรูปตกแต่งโน้ตแล้วอยากลบแบบเล็กๆเท่านั้นส่วนแบบที่2ค่ะคือลบเริ่มเยอะมากขึ้นลบแบบเป็นก้อนๆนะคะมันจะไม่ละเอียดเท่าอันแรกส่วนลบแบบที่3ก็คือลบเป็นพลืดค่ะ อะไรที่เราเขียนยาวแบบไม่ยกมือขึ้นอ่ะคือเขาก็จะหายไปทั้งเส้นเลยถ้าทุกคนวาดน้องหมีอันนี้โดยไม่ยกมือเลยน้องก็จะหายไปหมดเลยนะคะต่อไปเป็นเรื่องของ Apple Pencil ค่ะอยากให้ทุกคนลองเข้าไปใน setting ดู Apple Pencil Gen 2 นะคะเวลา Double Tap เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากปากกาเป็นยางลบใช่ไหมแต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะคะอย่างนี้ก็คือเป็นยางลบธรรมดาแต่ว่าน่าจะเซตให้เป็น Color Palette ให้แบบนี้นี่เราสามารถเปลี่ยนแบบนี้ได้ด้วยนะคะแล้วแต่เลยว่าเราชอบแบบไหนมากกว่ากันเนาะต่อไปคือการสร้างเอาท์ไลน์ค่ะไม่แน่ใจว่ามีใครชอบสร้างเอาท์ไลน์เวลามีเลคเชอร์เยอะๆหรือเปล่าคือบางครั้งที่เราจดเลคเชอร์ใช่ไหมคะมันก็จะมีทั้งแบบฝึกหัดทั้งสรุปของเราเองหรือว่าเนื้อหาที่มันแบ่งออกเป็นเยอะๆเวลาไฟนอลคือจะเยอะมากเพราะฉะนั้นการที่เราcreate outline นะคะแบบนี้มันจะทำให้เรามีคล้ายๆเป็นสารบัญอยู่ในเลคเชอร์เราอะค่ะอย่างเช่นนัดเซตอันแรกเป็นบทนำแล้วก็นัดจะเซตหน้านี้นะคะเป็นอีกบทหนึ่งคือให้มันแยกออกจากกันแล้วก็จะมีเซตบทสุดท้ายล่าสุดอันนี้เลยเป็น case study เหมือนเป็นเชิงแบบฝึกหัดเนาะหลังจากนั้นที่เราเซฟไว้แล้วเนี่ยเรามากดมุมบนตรงนี้นะคะมันจะมีคำว่า outline อยู่มันก็จะแบ่งออกเป็นบทๆให้อย่างเงี้ยค่ะถ้านัดอยากไปดูแบบฝึกหัดเราก็กดจากบรรทัดตรงนั้นได้เลยต่อไปเป็นเรื่องของกระดาษค่ะทุกคนรู้ไหมว่าเราสามารถเพิ่มกระดาษที่เราชอบลงไปในเทมเพลตของแอปได้นะคะก็คือถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนมีกระดาษที่ชอบแบบไปโหลดมาจากไหนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราเพิ่มมาเป็นเทมเพลตตรงนี้ได้เลยสวยๆงามๆหลังจากนั้นเวลาที่เราจดเลคเชอร์อยู่เราอยากจะเปลี่ยนกระดาษอะไรสวยๆอย่างเงี้ยเราก็มากดแล้วน้องเขาก็จะมาอยู่ตรงเทมเพลตตรงนี้ให้เลยนะคะเก๋กลุ่มมากแล้วนัดก็มีแจกกระดาษไว้ด้วยอยู่ในเว็บไซต์นะคะเดี๋ยวนัดจะแปะพิกัดไว้ด้านล่างเนาะใครชอบก็ไปโหลดกันได้เลยต่อมาเป็นเรื่องของ Status Bar ค่ะไม่แน่ใจว่ามีใครเคยกดเข้าไปดูตรงนี้ไหมเขาจะมี Status Bar ตรงนี้อยู่คือถ้าเราไปกดปิดเขาเนี่ยมันจะทำให้ข้างบนดูคลีนขึ้นนะคะเผื่อใครอยากทำให้แบบว่าแอปตัวเองมีพื้นที่เขียนเยอะมากขึ้นก็ไปปิดเขาก็ได้ต่อไปเป็นเรื่อง Windows ในแอป GoodNote ค่ะคือปกติเนี่ยไฟล์งานเราข้างบนมันอาจจะมีปนกันทั้งเรื่องเรียนเลคเชอร์เรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยเราสามารถแบ่ง Windows นะคะกดเครื่องหมายบวกแล้วก็แยกออกเป็นเนื้อหาได้เลยWindows นี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับเลคเชอร์โดยเฉพาะหรือว่าอีก Windows นึงเราอาจจะเก็บเป็นเลคเชอร์เรียนเลยก็ได้มันจะได้เป็นระเบียบในการแยกออกจากกันนะคะต่อไปเป็นเรื่องของการแยกจอค่ะเราสามารถแยกจอแอป GoodNote เองเนี่ยได้ด้วยนะคะคือแบ่งออกเป็น GoodNote ทั้ง2ฝั่งเลยแล้วถ้าเกิดเรามีข้อความหรือรูปภาพที่อยากจะมาแปะในเลคเชอร์นะคะเราสามารถกดลากมาแปะได้ทันทีเลยโดยที่เราไม่ต้องกด Copy หรือวางเลยนะคะก็รวดเร็วมากทีเดียวและอย่างสุดท้ายก็คือการซื้อแอป GoodNote ของเรา1ครั้งจะทำให้น้องอยู่ในทุก device ของเราเลยนะคะทั้ง iPhone iPad MacBook เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ได้ทุกที่เลยเนาะและนี่ก็เป็นฟังก์ชันลับทั้งหมดที่อยู่ในแอป GoodNote นะคะทุกคนจริงๆมันก็ไม่เชิงลับหรอกเนาะแต่ว่าอาจจะเป็นฟังก์ชันที่เราไม่ค่อยได้ใช้หรือว่ามันอยู่ลึกจนเรากดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเกิดใครยังมีอะไรที่มันลับกว่านั้นก็สามารถคอมเมนต์บอกนั้นได้นะคะเพราะว่าพื้นที่ด้านล่างเปิดให้ทุกคนแบบแสดงความเห็นกันได้เต็มที่เลยหรือว่าถ้าเกิดอยากให้ทำรีวิวแอปไหนมือใหม่เรื่องอะไรก็บอกได้เช่นกันนะคะไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ